ผู้หญิงขุดหิมะเกมมิ่งนี่ครับโดนแย่งผู้หญิงโดนเลยโดนแย่งขุดหิมะเกมมิ่งแล้วก็อยู่กับผมอีกคนนึงนักขุดหิมะเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแมปนี้ซิตี้พอดีวันนี้ว่างโคตรเลยโคตรมากรู้ไหมว่าแล้วจะฆ่าตัวตายขุดหิมะเกมมิ่งเยี่ยมแอปเปิ้ลช็อตกันคิกTHเยี่ยมยอดเฟรดดี้คุงโอ้ไม่แล้วก็ปาใส่เราดินี่มันอะไรวะเนี่ยวันนี้ผมจะพูดว่าอะไรดีอะไรไม่รู้เปลี่ยนคนปั๊บอาเซโกใช่ไหมอาเซโกใช่ไหมสุพรรณาSBเดนั่นใครวะวันนี้ผมจะมาด่าคนอื่นกันดีกว่าครับไม่พูดแต่คำว่าอะไรวะนะครับคำนี้ครับ you are mom x ดีนี่ครับผมอยากตายเกมมิ่งว้าววันนี้หิมะสีขาวเข้ากับชุดไหมบอกเลยว่าไม่นี่คืออวตารของผมเมื่อผมมีโรบลักนะครับด้วยดีพวกเองก็จะมาถ่ายรูปตรงไหนดีมันจะดีตรงนี้เลยกันนี่อะไรมาบังอยู่นิ่งๆช็อตกัดคนเยี่ยมรับแป๊บครับแม่ไปแก้ไขรูปภาพจนออกเกมเลยเหรอ XD มากโหลดดิ้งไปเริ่มแก้คนกันมันจะอะไรนี่มันอะไรนะไงใครพูดว่าหาปั๊บไม่นะเขาตายแล้วไม่แต่ดีมันเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เราเป็นช็อตกันนะใช่ไงอาวุธของเราคือช็อตกันปืนช็อตกันปืนสั้นว้าวแอปแพคว้าร้อนนะต้นนะไปหาคนไทยกันดีกว่านี่ไม่ใช่กางเกงของพี่อีริตี้นะไปที่ยิมแอปเปิ้ลเหมือนเขาอัปเดตเปล่าตรงนี้ไม่มีใครขึ้นไปได้พวกเองฟังข้าเอาไปอยู่ตรงนั้นกันหมดแล้วการมาเลยแล้วว่าคนไทยที่บอกแม่มีอะไรตบปากว้าวให้ลิงมันด้วยมาเริ่มแกะกันดีกว่าคราวนี้ไม่เอายอมอัพดีนะเอายอมอัพพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย
ให้พวกให้ใครก็ได้มาสนใจผมเฮ้ยจะเต้นจะบ้าอะไรหน้าตาก็เป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งจะเริ่มเลย3 2 1ลองมาเป็นดีอย่าแบบดีมาแก้กันต่อ no มันบอกว่าให้ลิงก์มาจัดไปครับ noอีแกเฮ้ยเด็กใครวะนี่มันอีแกนี่วะอีแกนี่ไงอีแกวันนี้อีแกมึงด่ากูทำเหี้ยอะไรสัตว์อีแก